สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ AI Suno ในการทำเพลงแล้วอยากจะเป็นคนร้องเองในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปแยกเสียงร้องออกจากเสียงเพลงกันแบบง่ายๆกันครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆอีกแล้วครับสำหรับในยุคนี้เพื่อนๆหลายคนก็นิยมที่จะทำเพลงแบบง่ายๆให้ AI ทำนะครับหลายๆคนก็ใช้แอป Suno หรือว่าเว็บ Suno ในการทำซึ่งผมก็ได้สอนเพื่อนๆไปแล้วเพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยจากตรงนี้นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้มีแอปพลิเคชัน Suno ออกมาให้เพื่อนๆได้ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอยากจะเอาเพลงที่อยู่ในแอปไปแยกเสียงออกจะทำอย่างไรมาทำพร้อมกันเลยครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับสำหรับมือถือที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็น iPhone นะครับหรือว่า iOS นั่นเองครับก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอป Suno มาใช้งานกับบัญชีเดิมที่เพื่อนๆทำเพลงในเว็บได้เลยครับก่อนอื่นเพื่อนๆก็เข้าไปที่แอป Suno เลยนะครับไปที่คำว่า Library นะครับแถบด้านบนจะมีคำว่า Library ไปที่ My Song อยากจะได้เพลงไหนก็เข้าไปดาวน์โหลดเพลงนั้นเลยนะครับสมมุติผมอยากจะได้เพลงของนี้นะครับวันแม่ของเราผมก็ไปกดที่จุด3จุดตรงนี้เลื่อนไปด้านล่างจะมีคำว่าดาวน์โหลดซองกดไปแล้วก็รอสักครู่หนึ่งเขาจะทำการดาวน์โหลดแล้วก็จะถามว่าให้เราไปบันทึกไว้ที่ไหน Save to File หรือบันทึกไว้ที่ไฟล์นะครับในที่นี้ผมก็สร้างโฟลเดอร์เป็นชื่อ Suno เอาไว้แล้วจากนั้นผมก็บันทึกเอาไว้เลยนะครับเรียบร้อยสำหรับการบันทึกไฟล์เพลงที่เราเคยทำเอาไว้แล้วนะครับย้ำว่าเคยทำเอาไว้แล้วนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็ไปที่แอปพลิเคชันเว็บเบราว์เซอร์ที่เพื่อนๆถนัดนะครับในตัวอย่างนี้ผมใช้ Google Chrome กดเข้าไปแล้วก็กดค้นหาเว็บนี้ครับ Vocal Remover นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปให้เพื่อนๆไปกดตรงนั้นก็ได้นะครับกดเข้าไปหน้าตาของเว็บก็จะประมาณนี้นะครับเรียบง่ายวิธีการใช้งานง่ายๆเลยเพื่อนๆมาด้านล่างนะครับ Browse My File นะครับกดเข้าไปแล้วก็เลือกที่ Choose File หรือว่าไปเลือกหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะครับจากนั้นผมก็เลือกเพลงที่ผมทำการบันทึกเมื่อสักครู่นี้แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับในช่วงนี้เขาก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ที่เราใส่เพลงมานะครับจากนั้นก็จะทำการประมวลผลรอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการโปรเซสนะครับครับเมื่อทำการโปรเซสเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะแยกออกเป็น2ส่วนนะครับสีเขียวนี่นะครับเป็นเสียงดนตรีและสีม่วงนี้ก็คือเสียงร้องนั่นเองนะครับเขาก็จะแบ่งแบบนี้ครับอันนี้คือเลเวลของเสียงหรือมิวสิกเนี่ยเราก็ให้มันดัง 100% ส่วนโวคอลก็คือเสียงร้องเนาะถ้าอยากจะได้แต่เสียงเพลงเราก็ปิดตรงนี้ไปแล้วก็ลองกดเล่นดูนะครับลองเล่นตรงนี้ดูเนาะช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าเสียงร้องมันก็จะลดลงไปนั่นเองเนาะผมก็จะข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการดาวน์โหลดลงเครื่องไปใช้งานแล้วก็เอาเสียงดนตรีนี้ไปร้องใส่เองเลยนั่นเองครับฟอร์แมตตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูนะครับสามารถเลือกได้ทั้งไฟล์ MP3 และไฟล์ WAV นั่นเองนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตเลือกใช้เป็น MP3 แล้วผมกดคำว่า Save จะมีให้เลือก Music Vocal แล้วก็ Music บวก Vocal นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะได้เพลงเฉยๆโดยที่ไม่มีเสียงร้องก็ให้เลือก Music แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับด้านล่างจะมีให้กด Save เพื่อนๆก็กด Save ไปบันทึกที่แอปไฟล์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ผมยังไม่อยากเปิดเนาะกันลืมเนื้อร้องนะครับเพื่อนๆก็เซฟเฉพาะเสียงร้องไปก็ได้นะครับโดยไปที่คำว่าเซฟแล้วเลือกคำว่า vocal แล้วก็กดเซฟได้เลยครับกดที่เซฟไปที่ไฟล์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองไปเปิดดูนะครับก็จะมีไฟล์2อย่างนะครับซึ่งแต่ละไฟล์ก็จะระบุเรียบร้อยนะครับว่าไฟล์นี้คือ vocal คือเสียงร้องธรรมดาและไฟล์นี้คือไฟล์ที่มีแต่ดนตรีนั่นเองครับเดี๋ยวไปฟังตัวอย่างที่ผมทำระหว่างมีแต่เสียงเพลงมีแต่เสียงร้องแล้วก็เอา2อันมารวมกันจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับโรงเรียนบ้านนาเล่าแห่งนี้ลูกทุกคนนับถือแม่จนสุดหัวใจ
ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูเรา ไม่ว่าจะคำเช้าไม่เคยท้อ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการแยกเสียงเพลงออกจากเสียงร้องจากเว็บซูโน่หรือแอปซูโน่ที่เราเคยแต่งเอาไว้แล้ว จากนั้นเราก็จะเอาไปร้องด้วยเสียงของเราเองนะครับมันก็จะได้ไม่เป็นเสียง AI ที่อาจจะขัดหูสักเล็กน้อยนั่นเองนะครับยังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเอาเพลงที่อยู่ในเว็บซูโน่นะครับเพลงอื่นๆก็สามารถทำได้นะครับแต่ต้องขออย่างเดียวนะครับว่าอย่าไปละเมิดลิขสิทธิ์ของใครนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการใช้มือถือง่ายๆแบบนี้รวมถึงเทคนิคการตัดต่อด้วยมือถืออย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนุมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ